ศตวรรษที่ 19 ในสหรัฐอเมริกาเป็นยุคแห่งการบุกเบิกของผู้คนที่พากันเข้ามาตั้งถิ่นฐานดินแดนฝั่งตะวันตกของแม่น้ำมิสซิสซิปปีบริเวณตอนกลางและตะวันตกของประเทศนับเป็นแดนเถื่อนที่เรียกกันว่าโอเวสต์หรือไวล์เวสต์ที่เรามักพบเห็นได้ในหนังคาวบอยที่ผู้คนต้องทำงานหนักนิยมขี่ม้าและใช้ปืนในการต่อสู้เพื่อรักษาศักดิ์ศรีซึ่งอาจรวมไปถึงการดวลปืนเหล่ามือปืนที่สามารถใช้อาวุธได้อย่างเก่งกาจอาจจะมีทั้งที่เป็นผู้รักษากฎหมายอาชญากรผู้ร้ายคาวบอยนักแสดงโชว์ยิงปืนหรือแม้แต่มือปืนรับจ้างที่หารายได้เลี้ยงชีพคลิปนี้อับดุลไททูบรวบรวมเอาเรื่องราวของมือปืนที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากความสามารถโดยอาจจะเป็นคนร้ายที่ก่ออาชญากรรมครั้งใหญ่และบุคคลสำคัญในช่วงเวลานั้นมาฝากกันใน6มือปืนชื่อดังแดนเถื่อนแห่งอเมริกาตะวันตกไปติดตามกันครับ1. วายบิล ฮิคค็อกชื่อจริงคือเจมส์บัตเลอร์ ฮิคค็อกเกิดเมื่อปี 1837 ในฟาร์มทางตอนเหนือของรัฐอิลลินอยส์ช่วงเวลาที่บ้านเมืองไร้กฎหมายและสารเตี้ยแพร่ระบาดไปทั่วฮิคค็อกเป็นมือปืนที่เข้าไปมีส่วนร่วมในการต่อสู้ดวลปืนอันโด่งดังมากมายหลายครั้งจนมีชื่อเสียงโจษจันไปทั่วเริ่มแรกเขาทำงานเป็นคนขับรถม้าโดยสารบริเวณชายแดนของรัฐแคนซัสและเนบราสกาจนกระทั่งเกิดสงครามกลางเมืองอเมริกาฮิชค็อกจึงไปเป็นสายลับให้กับกองทัพฝ่ายสหภาพหรือฝ่ายเหนือซึ่งระหว่างนั้นเขาใช้โอกาสที่ได้รับในการสร้างชื่อเสียงให้กับตนเองจนโด่งดังขึ้นมาในฐานะนักแม่นปืนในเขตไวล์เวสต์ของอเมริกานอกจากประสบการณ์ในการเป็นสายลับให้กับทหารพรานแล้วขณะที่อยู่ในกองทัพฮิชค็อกยังติดนิสัยชอบเล่นการพนันและดื่มเหล้าเป็นเหตุให้เกิดปัญหาหลายครั้งซึ่งครั้งหนึ่งเคยจบปัญหาด้วยการสังหารชายคนหนึ่งในการดวลปืนแบบ Quick Draw เป็นครั้งแรกซึ่งการดวลปืนแบบ Quick Draw หรือ Fast Draw นี้คือการวัดความสามารถในการชักปืนพกอย่างรวดเร็วและยิงไปยังเป้าหมายได้อย่างแม่นยำที่สุดก็จะเป็นผู้ชนะต่อมาฮิชค็อกถูกจับในข้อหาฆาตกรรมแต่ข้อกล่าวหาถูกลดเหลือเพียงฆ่าคนตายโดยไม่เจตนาและคณะลูกขุนก็ตัดสินให้เขาพ้นผิดหลังจากนั้นฮิชค็อกก็ผันตัวก้าวเข้าสู่อาชีพผู้บังคับใช้กฎหมายแทนโดยทำหน้าที่เป็นนายอำเภอและเจ้าพนักงานปราบปรามเหล่าร้ายและสังหารผู้ร้ายไปหลายคนจนมีชื่อเสียงเรื่องลือไปทั่วแดนตะวันตกท้ายที่สุดฮิชค็อกถูกยิงเสียชีวิตขณะที่มีอายุได้39ปีหลังจากขัดแย้งเรื่องการพนันกับแจ็คแมคคอลฆาตกรในตำนานถือเป็นการปิดตำนานวายบิล ฮิชค็อกแห่งไวล์เวสต์ 2. เวสลีย์ ฮาร์ดินจอห์น เวสลีย์ ฮาร์ดินอาชญากรที่โด่งดังที่สุดคนหนึ่งของรัฐเท็กซัสเขาเกิดที่เมืองบอนแฮมในปี 1853 เมื่อครั้งยังเด็กพ่อของเขาปรารถนาให้ลูกชายเป็นนักเทศน์แต่ฮาร์ดินมีความคิดที่แตกต่างออกไปเนื่องจากเขาได้รับอิทธิพลจากวัฒนธรรมทางการเมืองทางใต้ตั้งแต่อายุยังน้อยเมื่ออายุ9 ขวบเขาพยายามเข้าร่วมกองทัพฝ่ายสหพันธรัฐอเมริกาหรือฝ่ายใต้ประสบการณ์ต่างๆที่พบเจอสั่งสมให้เขาเติบโตขึ้นมาเป็นคนเหยียดเชื้อชาติและต่อต้านยังกี้ซึ่งเป็นคำที่ฝ่ายใต้ใช้เรียกพวกฝ่ายเหนือและลงมือสังหารเหยื่อรายแรกที่เป็นอดีตทาสเพศชายขณะที่ฮาร์ดินอายุได้เพียง15 ปีต่อมาเขาถูกจับกุมในข้อหาฆาตกรรมนายอำเภอของเท็กซัสแต่ฮาร์ดินปฏิเสธข้อกล่าวหาและหลบหนีการจับกุมและลงมือสังหารผู้ที่ไล่ล่าเขาไปอีก4 คนนอกจากนี้เจ้าหน้าที่ฝ่ายสหภาพ8 นายและตำรวจผิวดำอีก4 นายก็สิ้นลมหายใจด้วยน้ำมือของฮาร์ดินเช่นกันจนกระทั่งอายุ24 ปีฮาร์ดินถูกจับได้ในรัฐฟลอริดาและถูกตัดสินโทษให้ใช้แรงงานหนักเป็นเวลา25 ปีก่อนจะได้รับอภัยโทษในปี 1894 และย้ายไปอาศัยอยู่กับลูกทั้ง3 คนของเขาในช่วงสุดท้ายของชีวิตในวัย42 ปีฮาร์ดินใช้ชีวิตแบบนักเดินทางพเนจรเที่ยวขโมยของจากทุกที่ที่เขาสามารถทำได้จนกระทั่งถูกตำรวจที่เขามีเรื่องขัดแย้งด้วยยิงเสียชีวิตที่บาร์ของร้านเหล้าในเมืองเอลปาโซ 3. บัคช็อต โรเบิร์ตส์แอนดรูว์ แอล บัคช็อต โรเบิร์ตเกิดเมื่อปี 1831 เมื่อเติบโตขึ้นนั้นเขาทำหน้าที่เป็นเจ้าหน้าที่ในหน่วยบังคับใช้กฎหมายแห่งรัฐเท็กซัสและเข้าร่วมการต่อสู้ในสงครามกลางเมืองอเมริกาแต่ไม่ได้ระบุว่าเข้าข้างฝ่ายใดหลังจบสงครามโรเบิร์ตหาเลี้ยงชีวิตด้วยการล่าควายโดยเชื่อกันว่าเขาเป็นเพื่อนร่วมงานของบัฟฟาโล บิลทหารพรานนักล่าวัวไบซันและเจ้าของคณะละครหนึ่งในบุคคลที่มีชื่อเสียงและโด่งดังที่สุดในแดนตะวันตก
โรเบิร์ตได้รับฉายาบัคช็อตซึ่งหมายความว่าลูกตะกัวหลังจากถูกยิงแล้วกระสุนปืนนั้นฝังอยู่ในแขนขวาส่งผลให้เขาไม่สามารถยกแขนขวาขึ้นเหนือกระดูกเชิงกรานได้เป็นเหตุให้เขาต้องยิงปืนไรเฟิลด้วยวิธีที่ไม่เหมือนใครแม้โรเบิร์ตจะอยู่อย่างสันโดษแต่เขาก็รับทำงานให้เจมส์โลแดนบุคคลสำคัญในสงครามลินคอล์นเคานตี้ซึ่งเป็นการต่อสู้ที่แตกหักของกลุ่มผู้มีอิทธิพลในเขตลินคอล์นในรัฐนิวเม็กซิโกและทำให้เขามีส่วนร่วมในเหตุการณ์ดวลปืนที่โรงสีเบลเซอร์อันโด่งดังโดยเขาร่วมกับกลุ่มลินคอล์นเคานตี้เรกูเลเตอร์แม้จะได้รับบาดเจ็บจากการถูกยิงหลายจุดแต่โรเบิร์ตก็ยังยืนหยัดสังหารสมาชิกฝ่ายตรงข้ามและทำให้ได้รับบาดเจ็บอีกหลายคนจนอีกฝ่ายนั้นถอยร่นกลับไปแต่บาดแผลของโรเบิร์ตก็สาหัสมากส่งผลให้เขาเสียชีวิตในวันรุ่งขึ้นการต่อสู้ครั้งสุดท้ายในการดวลปืนที่โรงสีเบรเซอร์นี้ได้สร้างชื่อเสียงให้กับบัคช็อตโรเบิร์ตได้กลายเป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้น 4. แอนนี่โอ๊กลีย์หญิงสาวที่มีทักษะการยิงปืนที่แม่นยำและเฉียบคมจนเป็นที่น่าอิจฉาของบรรดามือปืนในเขตไวเวสต์ชื่อจริงของเธอก็คือฟีบีแอนโมซี่เกิดในปี 1860 ด้วยเหตุที่ครอบครัวมีฐานะยากจนแอนนี่จึงต้องออกล่าสัตว์เพื่อเป็นอาหารและหารายได้ให้กับครอบครัวซึ่งฝีมืออันเก่งกาจก็ทำให้เธอสามารถเก็บเงินไถ่ฟาร์มของแม่ได้ขณะที่มีอายุเพียง 15 ปีส่วนเส้นทางการเป็นนักแม่นปืนเริ่มต้นขึ้นหลังจากที่แอนนี่ชนะการเดิมพันกับนักแม่นปืนมากประสบการณ์นามแฟรงค์อีบัตเลอร์ชายที่เธอแต่งงานด้วยในเวลาต่อมาหลังจากนั้นทั้งคู่ก็เริ่มออกทัวร์ในฐานะคู่หูนักแม่นปืนที่มีชื่อเสียงให้กับคณะละครของ Buffalo Bill ตั้งแต่ปี 1885 ถึง 1901 และใช้ชื่อในการแสดงว่าแอนนี่โอ๊กลีย์แอนนี่กลายเป็นดาราหญิงคนแรกของอเมริกาและมีรายได้มากกว่าใครๆในคณะยกเว้นเพียง Buffalo Bill เธอได้เดินทางไปแสดงในยุโรปต่อหน้าเหล่าผู้นำของหลายประเทศรวมถึงสมเด็จพระราชินีนาถวิกตอเรียแห่งบริเตนใหญ่ต่อมาในปี 1922 แอนนี่และแฟรงค์ประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์เธอได้รับบาดเจ็บสาหัสจนต้องสวมเหล็กพยุงที่ขาขวาแต่สิ่งนี้ก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคในการยิงปืนของเธอเลยจนกระทั่ง 3 ปีให้หลังความทุกข์ทรมานจากโรคโลหิตจางทำให้สุขภาพของเธอย่ำแย่ลงจนเสียชีวิตลงขณะอายุได้ 66 ปีสร้างความเศร้าเสียใจให้กับสามีของเธอเป็นอย่างมากจนตรอมใจหยุดกินอาหารและเสียชีวิตในอีก 18 วันต่อมาทั้งคู่ถูกฝังอยู่เคียงข้างกันในสุสานบล็อกใกล้เมืองกรีนวิลล์รัฐโอไฮโอ 5. ไวแอดเอิร์ฟหนึ่งในนักแม่นปืนที่โด่งดังที่สุดแห่งไวเวสต์ไวแอดเอิร์ฟเกิดเมื่อปี 1848 เป็นลูกคนที่ 4 จากพี่น้องทั้งหมด 8 คนเขาเติบโตในรัฐอิลลินอยส์ไอโอวาและแคลิฟอร์เนียเขาแต่งงานในปี 1870 และทำงานเป็นตำรวจท้องถิ่นของเมืองลามารัฐมิสซูรีต่อมาภรรยาของเขาเสียชีวิตในขณะตั้งครรภ์ไวแอดต้องเผชิญกับความเศร้าโศกและเข้าสู่ช่วงเวลาที่ยากลำบากเขาพยายามตั้งถิ่นฐานในเมืองฟิโอเรียรัฐอิลลินอยส์แต่ก็มักถูกจับกุมเนื่องจากเข้าไปเกี่ยวข้องกับการค้าประเวณีซึ่งเป็นไปได้ว่าเขาอาจทำงานเป็นคนเฝ้าหน้าร้านให้กับซ่องโสเภณีในเวลานั้นหลังจากช่วงชีวิตที่แสนเข็ญนี้เขาได้เลือกเส้นทางผู้บังคับใช้กฎหมายโดยการเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจที่เมืองวิสิตาก่อนจะย้ายมาที่เมืองดอสซิตี้รัฐแคนซัสและในปี 1879 เขาก็ย้ายไปที่เมืองทูมสโตนโดยปฏิบัติหน้าที่เป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยขณะที่พี่ชายของเขาเวอร์จิลเอิร์ฟเป็นนายอำเภอประจำเมือง 26 ตุลาคมปี 1881 วันแห่งการดวลปืนครั้งสำคัญในประวัติศาสตร์เวลาประมาณบ่าย 3 โมงความบาดหมางที่คุกกรุ่นมายาวนานกับกลุ่มคนนอกกฎหมายแก๊งแคลนตันก็ปะทุขึ้นมาจนเกิดเป็นเหตุการณ์ดวลปืนครั้งโด่งดังที่โอเคคอรัลคอกปศุสัตว์เก่าซึ่งกินเวลาเพียง 30 วินาทีแต่ก็นำไปสู่การเสียชีวิตของพวกนอกกฎหมาย 3 คนฝั่งตำรวจก็มีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บแต่ไวแอดไม่ได้รับบาดเจ็บใดๆไม่เพียงแค่ครั้งนี้เท่านั้นในการดวลปืนทุกครั้งไวแอดเอิร์ฟล้วนไม่เคยได้รับบาดเจ็บจากการดวลปืนเสมอมา 6. บิลลี่เดอะคิดชื่อจริงของเขาคือเฮนรี่แมคคาร์ตี้เกิดที่ฝั่งตะวันออกของนิวยอร์กในปี 1859 พ่อของเขาเสียชีวิตตั้งแต่เขายังเด็กแม่แต่งงานใหม่และครอบครัวได้ย้ายที่ทำกินไปหลายรัฐจนกระทั่งบิลลี่อายุ 14 ปีแม่ก็จากไปด้วยวัณโรคในช่วงวัยรุ่นบิลลี่ใช้ชีวิตแบบพวกขี้ขโมยร่อนเร่ไปตามเมืองต่างๆทางตะวันตกเฉียงใต้และทางตอนเหนือของเม็กซิโก
โดยหลังจากปล้นร้านซักรีดของชาวจีนเขาก็ถูกจับแต่หนีออกจากคุกมาได้และกลับไปใช้ชีวิตแบบเดิมเมื่อสงครามลินคอล์นเคานตี้ในรัฐนิวเม็กซิโกปะทุขึ้นจากการสังหารนักธุรกิจชาวอังกฤษจอห์นเฮนรี่ทูนสตอลบิลลี่ที่ขณะนั้นใช้ชื่อวิลเลียมเอชบอนนีก็ได้เข้าร่วมกับกลุ่มลินคอล์นเคานตี้เรกูเลเตอร์และมีส่วนร่วมในการดวลปืนที่โรงสีเบลเซอร์ที่ฆ่าชีวิตของบัคช็อตโรเบิร์ตส์ต่อมาบิลลี่วางแผนฆาตกรรมชาย3คนจึงถูกนายอำเภอลินคอล์นเคานตี้แพทการ์เร็ตเข้าจับกลุ่มโดยบิลลี่ถูกตัดสินให้ถูกประหารชีวิตด้วยการแขวนคอแต่ก่อนที่การประหารชีวิตจะเกิดขึ้นบิลลี่ก็หลบหนีออกไปได้แต่ครั้งนี้เขาไม่ได้โชคดีเหมือนครั้งก่อนๆเพราะแพทการ์เร็ตเป็นคนออกตามล่าเขาและยิงปลิดชีวิตบิลลี่ขณะที่เขามีอายุเพียง21 ปีเท่านั้น